วัสดีครับผมสุรพันธ์อินโนภาสครับนาฬิกา 44 นาทีครับกลับมาดูแลคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยปัจจุบันเป็นนักจัดรายการของสถานีวิทยุอสมทพิษณุโลก FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ภาคเช้าจนถึงณเวลานี้กันเลยทีเดียวนะฮะก็มีทั้งคุณผู้ฟังนะครับที่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับอสมทกันก่อนดีกว่าครับคุณยังจำวันนั้นได้ไหมวันที่ชีวิตยังไม่มีสีสันจนถึงวันที่สดใสวันที่คุณได้รับรู้เรื่องราวข่าวสารจากทุกสารทิศวันที่คุณยิ้มหัวเราะร้องไห้หรือค้นพบแรงบันดาลใจวันที่คุณอยากพักสายตาและเปลี่ยนไปฟังสิ่งที่น่าสนใจวันที่ทุกอย่างดูชัดเจนขึ้นวันที่คุณได้รู้อะไรเร็วขึ้นกว่าที่เคยหรือวันที่บางครั้งคุณอาจไม่ได้อยู่ดูเราแต่ไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่หมื่นวันที่ผ่านไปเรายังคงอยู่ตรงนี้อยู่เคียงข้างคุณ69 ปีอสมทคู่สังคมไทยสำหรับในการจัดรายการวิทยุในปัจจุบันโดยปกติก็จะมีในเรื่องของการทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการผู้ผลิตรายการและก็ผู้ถ่ายทอดโดยในขณะที่จัดรายการวิทยุต้องมีการเตรียมความพร้อมอยู่เสมอเตรียมรูปแบบในเรื่องของรายการเตรียมเอกสารเตรียมข้อมูลและเตรียมเรื่องที่จะพูดสำหรับในเรื่องของการจัดรายการวิทยุในปัจจุบันรูปแบบการจัดรายการวิทยุก็มีหลากหลายสไตล์แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นการจัดรายการวิทยุในรูปแบบของความบันเทิงสาระข่าวสารการสัมภาษณ์หรือแม้แต่กระทั่งการพรีเซนต์สินค้าหรือว่าการโฆษณานั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของรูปแบบการจัดรายการวิทยุในรูปแบบต่างๆกันนะครับข้อแรกผู้พูดจะต้องเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองตอนอยู่หน้าไมโครโฟนนะครับมีความกระฉับกระเฉงปรับอารมณ์ให้แจ่มใสซึ่งจะช่วยให้ผู้ฟังมีความตั้งใจและก็มีอารมณ์เบิกบานตามไปด้วยนั่นเองครับนาฬิกา 44 นาทีครับกลับมาดูแลคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยขอบคุณกับการติดตามรับฟังกับข้อความต่างๆที่ทยอยทักทายกันเข้ามานะฮะตั้งแต่ภาคเช้าจนถึงณเวลานี้มีทั้งคุณผู้ฟังนะฮะที่อยู่ในส่วนของการติดตามรับฟังผ่านทางระบบออนไลน์กันด้วยนะขอบพระคุณมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทักทายกันหน่อยและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของน้ำเสียงนั่นเองครับสำหรับน้ำเสียงต้องพูดออกมาด้วยความมั่นใจครับปราศจากความลังเลใจเพราะถ้าพูดออกมาด้วยความลังเลใจหรือความไม่แน่ใจแล้วผู้ฟังสามารถจะสัมผัสและก็รู้สึกได้ซึ่งอาจจะส่งผลให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายได้ด้วยนั่นเองครับสวัสดีคุณกรณ์วิกานะครับเข้ามาทักทายกันนะครับขอบคุณมากแล้วก็แนะนำบทเพลงเข้าไปด้วยแล้วก็สวัสดีคุณกรวรรณนะครับสวัสดีคุณทิพาพรรวมถึงสวัสดีคุณสุนะฮะที่เข้ามาทักทายกันนะครับแล้วก็ในส่วนของคุณแพทนะฮะที่เข้ามาทักทายกันด้วยขอบคุณมากๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีอีกหลายท่านที่อินบ็อกซ์ส่งข้อความมานะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังนะฮะคุณพี่เครือวันด้วยนะฮะแล้วนอกเหนือจากในเรื่องของน้ำเสียงสิ่งที่จำเป็นจะต้องฝึกฝนก็คือในเรื่องของจังหวะทักษะแล้วก็ลีลาในเรื่องของการพูดนั่นเองครับในเรื่องของการพูดไม่ควรจะเร็วหรือช้าจนเกินไปเพราะผู้ฟังอาจจะฟังไม่ทันถ้าเกิดเราพูดเร็วจนเกินไปหรือถ้าเราพูดช้าจนเกินไปก็จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกอึดอัดแล้วก็เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายแน่นอนครับสิ่งที่ตามมาก็จะทำให้เขาหันไปฟังคลื่นอื่นนั่นเองครับนอกเหนือจากในเรื่องของน้ำเสียงจังหวะสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของท่วงท่าลีลาที่น่าสนใจในการพูดนั่นเองครับต้องมีน้ำเสียงหนักเบามีเสียงสูงเสียงต่ำให้สอดคล้องเหมาะกับเนื้อหาหรือว่าเรื่องราวที่เรานำเสนอออกไปด้วยนะครับตากนะครับแล้วก็อุตรดิตถ์นะฮะ ที่พยายามแมนด้วยโอ้โหเนี่ยมากันหลายคนนะบางทีอาจจะแบบหลงชื่อกันบ้างต้องขออภัยแต่ก็ยังจำได้และนอกจากนี้ผู้พูดเองก็ต้องรู้จักควบคุมลมหายใจด้วยนั่นเองครับแน่นอนครับเสียงลมหายใจถ้าออกไปพูดด้วยกับเสียงพูดของเราแล้วก็จะทำให้คนฟังรู้สึกรำคาญได้นั่นเองครับและนอกเหนือจากนี้ครับถ้าจำเป็นจะต้องไอหรือจามในขณะที่กำลังพูดออกอากาศแล้วก็จะต้องหันหน้าหนีไมโครโฟนนะครับหรือว่าพยายามกดปุ่มตัดเสียงไม่ต้องกังวลครับแต่ละสถานีเขาจะมีปุ่มตรงนี้ไว้ให้อยู่แล้วสำหรับในการพูดทางวิทยุจะต้องใช้ภาษาครับภาษาเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญมากภาษาที่ใช้จะต้องเป็นภาษาที่สุภาพชัดเจนฟังแล้วเข้าใจง่ายสอดคล้องกับรูปแบบรายการสอดคล้องกับเนื้อหาสาระและเหมาะกับกลุ่มผู้ฟังหรือว่ากลุ่มเป้าหมายนั่นเองครับ
และนั่นก็เป็นตัวอย่างนะครับในเรื่องของการจัดรายการวิทยุนะครับที่นำมาให้น้องๆชมกันในวันนี้สำหรับในเรื่องของการพูดนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะนำมาเสนอกันก็คือในเรื่องของการพูดโน้มน้าวจิตใจนั่นเองครับในเรื่องของลักษณะการพูดโน้มน้าวจิตใจก็คือในเรื่องของการใช้คำพูดเชิญชวนซึ่งเป็นการแนะนำให้ช่วยกันทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมซึ่งมักจะพบเห็นในเรื่องของการเขียนคำขวัญด้วยคำแถลงการเพลงปลุกใจบทความปลุกใจหรือการพูดในโอกาสต่างๆนั่นเองครับแม้กระทั่งใบประกาศใบปลิวโปสเตอร์ซึ่งเป็นการบอกเล่าสิ่งต่างๆที่อยากจะให้คนร่วมมือด้วยนั่นเองครับถ้าเป็นในเรื่องของการจัดรายการวิทยุแล้วก็ผู้ส่งสารนะครับจะเป็นการบอกจุดประสงค์อย่างชัดเจนชี้เห็นถึงประโยชน์นะครับในเรื่องราวต่างๆบอกวิธีปฏิบัตินะครับโดยโน้มน้าวนะครับให้เกิดความภูมิใจถ้าทำตามทำให้เกิดความเชิญชวนทำให้เกิดการติดตามทำให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดปลุกใจให้ประชาชนรักชาติก็จะเป็นในเรื่องของการพูดโน้มน้าวใจให้คนไปช่วยบริจาคโลหิตก็ดีการพูดโน้มน้าวใจให้คนหันมาซื้อสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองก็ดีพูดโน้มน้าวใจให้ประชาชนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมก็ดีหลักการพูดต่างๆเหล่านี้ก็คือในเรื่องของการพูดโน้มน้าวจิตใจนั่นเองครับการพูดโน้มน้าวในที่นี้จะพูดถึงในเรื่องของการโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์การโฆษณาสินค้าในส่วนของการโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้ารูปแบบการพูดโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าให้น่าสนใจมีตัวอย่างมาฝากกันครับ MCOT Radio Networkกลับมาดูแลคุณผู้ฟังกันอีกครั้งครับสำหรับในช่วงนี้ 9:22 นาทีนะฮะอย่างที่ได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะฮะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของอาการคันที่เกิดจากเชื้อราบนหนังศีรษะหรือหลายๆคนอาจจะรู้จักในเรื่องของรังแคนะฮะคุณผู้ฟังครับกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่อยากจะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันทุกๆท่านกันเลยทีเดียวซึ่งต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่สามารถที่จะช่วยลดปัญหานะฮะเกี่ยวกับในเรื่องของรังแคหรือว่าอาการคันบนหนังศีรษะได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เคยใช้แชมพูผิดวิธีใช้แล้วรังแคก็ไม่หายครับมีทั้งอาการคันรังแคเชื้อราบนหนังศีรษะแน่นอนครับอาจจะทำให้คุณเสียบุคลิกภาพได้ด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจด้วยนั่นเองนะครับปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้นะคุณผู้ฟังครับวันนี้ผมขอเสนอแนะนำให้คุณทดลองใช้ครับกับแชมพูยาเนเชอรัลนั่นเองครับแชมพูที่มีตัวยาคีโตโคโนโซลครับช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของรังแคบรรเทาอาการคันบนหนังศีรษะนะครับรักษาแล้วก็ป้องกันผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราแชมพูยาเนเชอรัลนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องคันแล้วก็รังแคมีสาเหตุมาจากเชื้อรานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ควรพลาดครับและที่สำคัญนะครับก่อนใช้นะฮะอย่าลืมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาทุกครั้งกันด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำมาฝากกันด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าฮะมาเน้นย้ำกันหน่อยกับในเรื่องของยนตกรรมเจ๋งๆนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับยนตกรรมสไตล์สปอร์ตนะฮะอย่างนี้ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ MCOT Radio Network MCOT Radio Network Buy Now ว้าวฟินกับ ATIV Yaris รีบซื้อกันนะบัดนาว กลับมาอีกครั้งครับสำหรับในช่วงนี้นะครับกับยนตกรรมดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันแน่นอนถ้าจะเป็นใครไปไม่ได้วันนี้นะครับผมมียาริสแล้วก็เอทีมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยเพราะว่าตอนนี้มีเรื่องดีๆมาฝากกันกับแคมเปญ Buy Now ว้าวฟินนั่นเองนะครับที่ให้คุณเลือกว้าวกับดาวเริ่มต้น0 บาทนะครับหรือจะเลือกฟินกับโปรช่วยผ่อนเดือนละ 2,000 บาทนานถึง12เดือนกันเลยทีเดียวแถมฟรีประกันภัยชั้น1ด้วยนะครับนอกจากโปรดีๆแล้วครับทั้ง ATIV แล้วก็ Yaris นะฮะยังมาพร้อมกับพิกเจอร์เจ๋งๆนะครับกับ Lane Departure Alert นะครับระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและยังมีระบบนะครับ Pre-Collision System นะครับหรือว่าระบบเบรกก่อนการชนที่มาพร้อมกับดีไซน์เจ๋งๆนะฮะเรียกได้ว่าเป็นแนวสปอร์ตรอบคันกันเลยทีเดียวจะทำให้คุณว้าวทุกข้อเสนอกันอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ฟังครับฟินกันทุกฟังก์ชันแบบนี้ไปซื้อกันได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้นะฮะคุณผู้ฟังครับจนถึง30 กันยายนนี้เท่านั้นที่โชว์รูม Toyota ใกล้บ้านคุณทุกที่เลยนะครับซื้อ ATIV หรือ Yaris เลือกดาวเริ่มต้น0 บาทหรือช่วยผ่อนเดือนละ 2,000 บาทแถมฟรีประกันภัยชั้น1 MCOT Radio Network
MCOT Radio Networkก็ผ่านกันไปนะครับกับซิงเกิลนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงนี้แล้วก็เป็นซิงเกิลที่ได้รับการแนะนำกันเข้ามาด้วยในช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกันนะครับกับผู้ที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์กันบ้างดีกว่าจะเห็นได้ว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้มีโอกาสร่วมพูดถึงเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์กันค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งเนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้ครับในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมีความสำคัญนะครับวันนี้ผมจะพูดคุยกับคุณรัชนีเจริญเจียงชัยนะครับเป็นตัวแทนจากบริษัท The Icon Group ครับบริษัทที่มียอดขายสูงสุดในตลาดอีคอมเมิร์ซอยู่ในขณะนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับว่าเป็นมายังไงในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์กันบ้างตอนนี้คุณรัชนีอยู่ในสายกับเราแล้วนะฮะสวัสดีครับสวัสดีค่ะดีเจพันธ์ค่ะและสวัสดีชาวพิษณุโลกทุกท่านค่ะครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียกพี่หมอแล้วกันนะฮะค่ะเรียกพี่หมอจ๊ะก็ได้ค่ะพี่หมอจ๊ะครับผมได้ครับก็เบื้องต้นเดี๋ยวให้พี่หมอแนะนำตัวเองก่อนดีกว่านะครับว่าเป็นใครมาจากไหนก่อนหน้านี้ทำอะไรยังไงกว่าจะเข้ามาในวงการของธุรกิจออนไลน์ครับค่ะพี่หมอจ๊ะนะคะชื่อจริงทันตแพทย์หญิงรัชนีเจริญเจียงชัยค่ะก็เป็นหมอฟันนะคะทำงานมา20กว่าปีแล้วค่ะแล้วก็ในสถานการณ์โควิดนี้นะคะพี่หมอก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าคนไข้ลดลงรายได้พี่หมอก็ลดลงด้วยในขณะที่รายจ่ายยังคงเท่าเดิมค่ะพี่หมอก็เลยมาสนใจในการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ค่ะครับผมการที่พี่หมอจะเข้ามาในส่วนของตลาดบนโลกออนไลน์เนี่ยรับรองว่าจะต้องคิดมาหลายๆด้านจะต้องเจอในหลายๆเคสเหมือนกันอะไรที่ทำให้สนใจในส่วนของ The Icon นะครับอ๋อคือว่าพอมาศึกษาแล้วพบว่าการทำการตลาดออนไลน์กับ The Icon เนี่ยค่ะมีข้อดีหลายอย่างเลยก็คือในอย่างแรกคือในเรื่องของการลงทุนน้อยเพราะเราไม่ต้องไปเช่าหรือว่าไปซื้อตึกอะค่ะและอันที่สองก็คือสามารถเรียนรู้และลงมือทำได้เลยเราไม่ต้องไปเรียนจบ3ปี4ปีแล้วถึงจะมาทำได้และที่สำคัญคือในเรื่องของระบบที่เป็นเราไม่ต้องสต็อกสินค้าค่ะมีระบบดรอปชิปที่มีการจัดส่งสินค้าไปให้ลูกค้าได้โดยตรงแล้วก็มีออนไลน์เทรนนิ่งที่เราไม่ต้องย้ายตัวเองไปเรียนตามที่ต่างๆสามารถเรียนที่บ้านได้เลยอะค่ะก็เลยสนใจตรงนี้ค่ะครับผมก่อนที่จะเข้ามาสู่ในส่วนของธุรกิจออนไลน์เนี่ยเมื่อสักครู่นี้พี่หมอบอกว่าเป็นทันตแพทย์นะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ที่ผ่านมาก็คือคนไข้ลดลงแล้วก็เหมือนกับว่าเราไม่สามารถทำหัตถการที่มันมีการฟุ้งกระจายได้ค่ะอีกอย่างหนึ่งเราก็จะมีเวลามากขึ้นด้วยพี่หมอก็อยากจะใช้เวลาตรงเนี้ยให้เกิดประโยชน์นะคะพอเราศึกษาการทำการตลาดบนโลกออนไลน์เราสามารถประยุกต์ใช้กับกิจการที่เรามีอยู่หรือเราจะไปหารายได้กระเป๋าที่2ในสินค้าที่มันเป็นกลุ่มที่น่าสนใจแล้วก็อินเทรนด์นะคะซึ่งในส่วนเนี้ยเราก็ใช้สินค้านั้นอยู่แล้วแต่ว่าสินค้าตัวนี้เราสามารถมาทำเป็นการตลาดของเราได้บนโลกออนไลน์อะค่ะครับผมเลยสนใจค่ะครับผมแล้วมันลิงก์กับงานที่ทำเหมือนเดิมตรงไหนยังไงบ้างไหมฮะเข้ากันได้ไหมยังไงก็คือกับงานมันมีส่วนจะทำธุรกิจออนไลน์กับงานที่คุณหมอทำเดิมอยู่แล้วนะฮะมันต่อยอดกันได้ไหมหรือว่าคุณหมอต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเข้ามาแทรกแทนในช่วงนี้ฮัลโหลครับฮัลโหลฮะคุณหมอยังอยู่ไหมครับฮัลโหลครับ1 2 3ฮัลโหลครับฮัลโหลครับคุณหมอหายไปไหนแล้วครับ คุณหมอหายไปแล้วครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดต่อกลับไปใหม่อีกรอบนึงนะฮะฮัลโหลครับคุณหมอได้ยินไหมครับฮัลโหลครับค่ะเหมือนเสียงขาดนะคะโอเคได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วค่ะครับผมก็แล้วก็งั้นก็ค่ะครับเมื่อสักครู่นี้พอดีถามถึงเกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์กับธุรกิจเดิมที่คุณหมอเคยทำอยู่ฮะมันเสริมกันยังไงบ้างฮะมันสอบรับหรือว่ามันมีลิงก์กันตรงไหนแบบสนับสนุนกันตรงไหนได้บ้างไหมครับ
ก็จะสนับสนุนในเรื่องของวิธีการนะคะที่ว่าการตลาดบนโลกออนไลน์เราสามารถมาใช้กับคลินิกทันตกรรมได้แต่ว่าเราเอาความรู้เนี้ยค่ะไปหารายได้กระเป๋าที่สองอะค่ะมันก็จะเป็นสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าวิธีการทำงานเนี่ยมันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วอะค่ะก็เลยจะบอกว่าการทำการตลาดออนไลน์มันสามารถใช้ได้กับทุกธุรกิจนะคะไม่ได้ถึงอาจจะไม่ได้ลิงก์กันโดยตรงแต่ความรู้ตรงนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยอะค่ะอ๋อครับผมในที่คุณหมอเข้ามาทำในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ใช้เวลานานไหมฮะเข้ามาเรียนรู้นานหรือยังครับเนี่ยก็ยังไม่นานเท่าไหร่นะคะแต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของที่ว่าเราสามารถที่จะทำเพจได้และลงโฆษณาเป็นและก็ได้มีการพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะในการทำการตลาดออนไลน์จากที่เราแบบไม่เป็นเลยค่ะตอนนี้ก็มีความรู้มากขึ้นนะคะครับผมนะฮะเรียกได้ว่าก็เริ่มตั้งแต่จากที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์จนเรียนรู้จนสามารถสร้างรายได้จากธุรกิจออนไลน์ขึ้นมาจริงๆเลยใช่ไหมครับณขณะนี้ค่ะสามารถทำได้ค่ะแล้วก็ในการเรียนคอร์สออนไลน์ช่วยชาติ89 บาทนี้นะคะเป็นการเรียนผ่านซูมอะค่ะคือไม่ต้องไปนั่งเรียนในห้องแล้วก็เหมาะกับสถานการณ์แบบนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็บางคนก็รู้สึกว่าจะเรียนได้ไหมในคอร์สนะคะเราจะมีพี่เลี้ยงมาคอยดูแลประกบเลยค่ะตั้งแต่การโหลดแอปการเข้าเรียนว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าบางคนก็ร้างลาจากพวกนี้ไปนานแล้วบางคนก็อายุมากแล้วสำหรับการเรียนในคอร์สนี้นะคะไม่จำกัดเลยค่ะอายุเพศรายได้การศึกษาต่างๆสามารถเรียนได้หมดขอให้คุณเปิดใจแล้วก็อยากจะเรียนรู้จริงๆอะค่ะเราทุกอย่างเรามีจัดไว้ให้พร้อมเลยค่ะครับผมถือเป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะซึ่งคุณหมอเองก็เรียกได้ว่าประสบกับตัวเองแล้วก็พิสูจน์มาแล้วแล้วก็ให้เห็นผลจริงๆว่ามีผลตอบรับเข้ามาจริงๆนะครับเท่ากับว่าตอนนี้แหละถ้าผู้ที่สนใจนะครับแหมใครได้ยินได้รู้ได้ฟังแล้วก็เห็นพี่หมอทำได้จริงๆอยากจะทำแบบนี้บ้างถ้าสนใจเนี่ยจะติดต่อตรงไหนยังไงบ้างไหมครับพี่หมอครับค่ะถ้าสนใจนะคะก็เตรียมกระดาษและปากกามาเลยค่ะค่ะเบอร์โทรนะคะ0817856364นะคะอีกครั้งนะคะ0817856364ค่ะหรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะที่ LINE แอดค่ะแอดไลน์มาที่@AI17นะคะ@AI17ค่ะได้สะดวกกันได้ทั้ง2ช่องทางนี้เลยนะคะครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะทำในส่วนของธุรกิจออนไลน์ครับทิ้งท้ายครับให้พี่หมอเสริมนิดนึงฮะอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามและฟังอยู่ในขณะนี้บ้างไหมครับสำหรับ100ท่านแรกนะคะที่ติดต่อมาเนี่ยพี่หมอให้สิทธิพิเศษเลยค่ะก็คือ1แถม1คือลงสมัครเรียน1คนอีกคนนึงให้ฟรีเลยค่ะและในคอร์สเองก็จะแถมการทำ TikTok ตัดแต่งภาพตกแต่งวิดีโอแล้วก็30คำทรงพลังซึ่งเรียนจบคอร์สนี้คิดว่าน่าจะไปเปิดเพจแล้วก็เริ่มการทำการตลาดออนไลน์ได้เลยนะคะแล้วก็อยากให้รีบติดต่อมานะคะแต่สิ่งที่อยากจะฝากก็คือในเวลานี้เราจะนั่งดูออนไลน์เติบโตหรือว่าเราจะเติบโตไปกับโลกออนไลน์นะคะอยู่ที่ตัวเราวันนี้พี่หมอยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้มาแชร์ให้ทุกคนได้เข้าคอร์สเพื่อที่จะได้มีกุญแจดอกสำคัญที่จะนำไปไขสู่ความสำเร็จค่ะก็อยากจะมอบกุญแจดอกนี้ให้กับทุกๆคนที่ฟังรายการเลยค่ะครับผมนะครับต้องขอบพระคุณพี่หมอนะครับคุณรัชนีเจริญเจียงชัยนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับในส่วนของการเป็นตัวแทนจากบริษัท The Icon Group บริษัทที่มียอดขายสูงสุดในตลาดอีคอมเมิร์ซอยู่ในขณะนี้เป็นอีกหนึ่งท่านที่เข้าสู่ในโลกของออนไลน์แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ขึ้นมาจริงๆด้วยเหมือนกันนะครับขอบคุณประสบการณ์ดีๆที่พี่หมอมาแชร์ให้ฟังในวันนี้ด้วยนะครับค่ะขอบคุณค่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่ในช่วงของรายการอสมทเพื่อชุมชนนะครับซึ่งจะมาพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 13 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกานั่นเองนะครับซึ่งสำหรับในส่วนของอสมทเพื่อชุมชนประจำสัปดาห์นี้แน่นอนฮะก็ยังมีประเด็นต่างๆที่น่าสนใจครับที่อยากจะมาเล่าข่าวให้หลายๆท่านได้ทราบกันด้วยนะครับและในช่วงที่2นะฮะก็จะได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกับทางท่านผู้ในการประพฤติยอดไพบูลย์ครับผู้ในการอุตุนิยมวิทยาจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่มาร่วมแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับในเรื่องของรายงานสถานการณ์ของสถานการณ์ดินฟ้าอากาศนะฮะแล้วก็สถานการณ์น้ำอยู่ในขณะนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะคุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงวันนี้นะฮะตั้งแต่ภาคเช้าที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจกันก่อนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของสถานการณ์น้ำนะครับที่ในส่วนของทางจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็พื้นที่อื่นๆใกล้เคียงนะครับที่ส่งผลกระทบนะครับอยู่ในขณะนี้ด้วยนั่นเองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่วังทองกันบ้างดีกว่านะครับสถานการณ์น้ำในจังหวัดพิษณุโลกครับยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำจากแม่น้ำวังทองที่ล้นตลิ่งรวมถึงคลองวัดยมหรือว่าคลองเนินกลุ่มที่อำเภอบางกระทุ่มที่ระดับน้ำเริ่มทรงตัวสูงขึ้นเหมือนกันครับจากฝนที่ตกหนักมาอย่างต่อเนื่องหลายวันเจ้าหน้าที่เทศบาลวังทองพร้อมด้วยกำลังอาสาสมัครกู้ภัยและประชาชนเร่งระดมกรอกกระสอบทรายตั้งแต่ในช่วงของค่ำคืนวันที่9ที่ผ่านมาครับหลังจากปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงบริเวณด้านหลังตลาดสดเทศบาลวังทองซึ่งทางเจ้าหน้าที่ครับก็ได้มีการระดมกำลังกันออกกรอกกระสอบทรายนะครับเพื่ออุดตามท่อระบายน้ำไม่ให้ไหลล้นขึ้นบริเวณท่อระบายน้ำที่จะเข้าท่วมในส่วนของเขตตลาดเทศบาลวังทองโดยในช่วงของค่ำคืนที่ผ่านมาครับระดับน้ำวัดได้อยู่ที่8เมตร60เซนติเมตรโดยล่าสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทีมข่าวก็ได้ลงไปตรวจสอบนะครับแล้วก็วัดระดับน้ำอย่างละเอียดอีกครั้งพบว่าระดับน้ำได้ลดลง10เซนติเมตรวัดระดับน้ำอยู่ที่8เมตร50เซนนะครับซึ่งก็ยังคงถือว่าสูงอยู่ครับซึ่งยังคงต้องเฝ้าจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไปนอกจากนี้ครับได้มีการสำรวจระดับน้ำในเขตพื้นที่อำเภอวังทองนะครับพบว่าเมื่อช่วงเช้าล่าสุดนะครับระดับน้ำครับและทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็นรูปแบบนะครับในเรื่องของการจัดรายการวิทยุในเรื่องของการโน้มน้าวจิตใจผ่านการจัดรายการวิทยุผ่านสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นั่นเองครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะน้องๆนะรวมถึงอาจารย์บุษบาหินเทาด้วยนะครับที่เปิดโอกาสให้มาร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ประสบการณ์ในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับความห่วงใยถึงเธอทุกวินาทีจวบจนวันนี้และจะเรื่อยไปในวันทุกวันจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการสื่อสารมวลชนในประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นในปี 2495 จอมพล ป.พิบูลสงครามมีแนวคิดจัดตั้งวิทยุโทรภาพเพื่อใช้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนจึงได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดหรือททท.ขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2495 ในระยะแรกหลังจัดตั้งบริษัทแล้วได้มีการบุกเบิกด้านวิทยุกระจายเสียงก่อนเป็นเวลา1 ปีโดยตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงททท.เพื่อให้บุคลากรของบริษัทฝึกอ่านออกเสียงจัดรายการเตรียมความพร้อมสำหรับทำงานด้านโทรทัศน์ที่กำลังจะเปิดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังพร้อมเรียนรู้ด้านเทคนิคต่างๆคืนวันที่ 31 มกราคม 2497 เสียงเพลงต้นบรเทศเพลงเปิดสถานีก็ดังขึ้นจากนั้นก็มีเสียงประกาศตามมาที่นี่ททท.สถานีวิทยุกระจายเสียงของบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดนั่นคือจุดเริ่มต้นของการกระจายเสียงเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นสถานีวิทยุททท.ก็ได้รับความนิยมในหมู่ประชาชนอย่างรวดเร็วด้วยการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายและน่าสนใจสถานีวิทยุททท.จึงเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการสื่อสารมวลชนไทยในยุคนั้นก่อนการถือกำเนิดสถานีโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศภายใต้ชื่อสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง 4หรือช่อง 4 บางขุนพรหมที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง